สวัสดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงตำนานผีญี่ปุ่นก็คือผีญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่เรื่องลือมากๆนะคะในความเฮี้ยนความดุความหลอนอะไรอย่างนี้วันนี้เราก็เลยนำข้อมูลจากเว็บบล็อกของน้ำใจนะคะที่เขาพูดถึงตำนานผีญี่ปุ่นมาถึง10ตำนานเลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูกันแต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดอะไรสนุกๆแบบนี้ซึ่งภาพของเราเนี่ยเราก็จะพยายามหาภาพเป็น AI เพื่อที่จะไม่ให้มันหลอนจนเกินไปและให้ทุกคนดูแบบเพลินๆนะคะแล้วไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยดีกว่าค่ะมาพูดถึงตำนานแรกกันเลยนะคะตำนานที่1ก็คือสาวคอยาวหรือโลคุบิตำนานนี้เนี่ยคล้ายๆกับกระสือของไทยเลยค่ะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าถูกต้องคำสาปนะคะในตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นคนปกติแต่พอกลางคืนเนี่ยคอของเธอจะยืดยาวออกมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีแต่ผู้หญิงสาวคอยาวเนี่ยจะดูดพลังของเหยื่อที่เป็นทั้งคนและสัตว์แต่เหยื่อที่สาวคอยาวชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะเป็นพลังของผู้ชายเธอมักจะเป็นผู้หญิงที่อาภัพในความรักนะคะเพราะว่าเวลาเธอแต่งงานมีสามีไปเนี่ยแล้วเมื่อสามีของเธอรู้ว่าเธอเป็นสาวคอยาวสามีของเธอก็จะหนีแล้วก็เลิกลาจากเธอไปนะคะทำให้เธอเนี่ยไม่เคยสมหวังในความรักเลยสาวคอยาวเนี่ยจะแฝงตัวอยู่กับคนธรรมดานะคะแล้วก็ต้องทุกข์ทรมานกับการปิดบังร่างกายตัวเองที่ตัวเองเนี่ยเป็นสาวคอยาวเธอมักจะแสดงร่างจริงออกมาต่อหน้าพวกขี้เมาแล้วก็พวกงี่เง่าเท่านั้นนะคะสาวคอยาวเนี่ยไม่มีนิสัยที่ชอบหลอกคนเหมือนผีร้ายตัวอื่นๆนะคะเพราะว่าสาวคอยาวเนี่ยยังมีความเป็นมนุษย์อยู่มากและยังคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมนุษย์ปกติอีกด้วยบางครั้งเนี่ยคอจะยาวตอนที่ตัวเองหลับแล้วพอตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปวดคอและฝันเห็นสถานที่ต่างๆในมุมที่แปลกๆบางครั้งก็ว่าเป็นการถอดวิญญาณในขณะนอนหลับแต่ว่าเป็นการถอดวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์จึงถอดออกไปได้แค่ศีรษะเท่านั้นทำให้กลายเป็นผีสาวคอยาวนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถเป็นได้ทั้งผู้ชายอีกด้วยนะคะเขาก็จะเรียกว่าชายคอยาวหรือโรกุโรเบะมาที่ตำนานที่2เจ้าหญิงหิมะหรือยูกิโอนนะถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นเธอคือผู้สาวโฉมงามผิวขาวซีดสวมชุดกิโมโนสีขาวมักปรากฏกายให้เห็นในคืนที่มีพายุหิมะเรียกกันด้วยชื่อที่หลากหลายทั้งปีศาจหิมะนางหิมะหรือสตรีหิมะตำนานของเจ้าหญิงหิมะนั้นมีหลากหลายเรื่องราวมากที่คนเล่าต่อกันมาบางก็เล่าว่านักเดินทางที่โชคไม่ดีจะได้พบกับสตรีหิมะอยู่ท่ามกลางพายุหิมะเธอจะสวมชุดกิโมโนสีขาวและค่อนข้างตัวสูงบางคนก็เล่าว่าเธอสวมกิโมโนสีแดงและรอยเท้าที่เธอเดินนั้นก็เต็มไปด้วยคราบเลือดบางครั้งเชื่อว่าสตรีหิมะเป็นวิญญาณของหญิงตั้งครรภ์ที่เสียชีวิตเพราะพายุหิมะเมื่อใครเดินผ่านมาตามทางแล้วพบเห็นเธอเข้าเธอจะยิ้มและยอมให้คนนั้นอุ้มลูกเมื่ออุ้มแล้วเหยื่อจะไม่สามารถปล่อยลูกของเธอได้ลูกของเธอจะหนักขึ้นและเย็นจนแข็งทำให้เหยื่อขยับไปไหนไม่ได้และจะจมไปในหิมะบางตำนานก็จะเล่าว่าเจ้าหญิงหิมะเป็นจิตวิญญาณของหิมะหรืออาจเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ตายท่ามกลางพายุหิมะในบางพื้นที่ของญี่ปุ่นเช่นจังหวัดยามากาตะก็เชื่อว่าเจ้าหญิงหิมะเป็นเจ้าหญิงบนดวงจันทร์ที่เบื่อชีวิตบนสวรรค์จึงลงมาบนโลกในวันที่หิมะตกหนักแต่จากนั้นเธอก็พบว่าเธอไม่สามารถกลับขึ้นไปบนสวรรค์ได้อีกเธอจึงมักจะปรากฏตัวในคืนที่หิมะตกหนักและมีแสงจันทร์ส่องสว่างส่วนตำนานที่ถูกเล่าต่อกันมากและขึ้นชื่อที่สุดว่ากันว่ามีชายตัดฟืน2 คนเป็นชายแก่กับชายหนุ่มเดินทางท่ามกลางพายุหิมะระหว่างทางพบกระท่อมร้างจึงตัดสินใจเข้าไปหลบพักในขณะที่ชายแก่กำลังนอนหลับและชายหนุ่มกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้นมีหญิงสาวหน้าตางดงามผิวขาวซีดสวมชุดกิโมโนสีขาวเดินเข้ามาเป่าลมหายใจเย็นเยือกบนร่างกายของชายแก่ชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็ได้แต่คิดว่าถึงคราวสิ้นชีวิตแล้วแน่ๆแต่นางเพียงให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะไม่นำเรื่องที่เคยเจอนางที่นี่ไปบอกใครแล้วจะไว้ชีวิตชายหนุ่มตอบตกลงแล้วนางก็จากไปจากนั้นชายหนุ่มก็พยายามปลุกชายแก่ให้ตื่นแต่ชายแก่ได้ถึงแก่ชีวิต
เพราะลมหายใจอันเยือกเย็นนั้นแล้วหลายปีผ่านไปชายหนุ่มใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่เคยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ใครฟังวันหนึ่งชายหนุ่มได้พบรักกับสาวสวยจนได้แต่งงานและมีลูกด้วยกันอยู่กันอย่างมีความสุขจนกระทั่งในคืนที่หิมะตกหนักชายหนุ่มนึกถึงเรื่องราวในคืนที่ได้พบกับเจ้าหญิงหิมะจึงพลั้งปากเล่าให้ภรรยาฟังเมื่อได้ฟังดังนั้นภรรยาก็โกรธมากและบอกว่าแท้จริงแล้วนางก็คือเจ้าหญิงหิมะตนนั้นที่นางยอมไว้ชีวิตชายหนุ่มเพราะนางตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นถึงแม้วันนี้ชายหนุ่มได้ผิดสัญญาที่เคยให้ไว้นางก็สมควรที่จะต้องปลิดชีวิตชายหนุ่มลงแต่นางจำต้องไว้ชีวิตชายหนุ่มเป็นครั้งที่2เพราะเห็นแก่ลูกๆเมื่อพูดจบก็เดินจากไปพร้อมกับพายุหิมะในคืนนั้นและไม่มีใครพบนางอีกเลยมาแค่2ตำนานก็รู้สึกว่าน่ากลัวแล้วนะคะตำนานที่3ผีไม่มีหน้าตำนานเกิดขึ้นเมื่อสมัยเอโดะเป็นผีที่มีแต่ใบหน้าเกลี้ยงๆคล้ายไข่ปอกไม่มีตาจมูกปากผีตนนี้มักเที่ยวหลอกหลอนคนที่เดินผ่านทางในเวลากลางคืนเรื่องราวของผีไม่มีหน้านั้นยังมีเรื่องกล่าวขานต่างกันไปตามพื้นที่และยุคสมัยมีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่สัญจรผ่านถนนอาคาซากะระหว่างที่เขาเดินมาถึงเนินคุนิซากะก็ได้เจอหญิงสาวยืนร้องไห้ชายคนนั้นก็เข้าไปพูดคุยและปลอบเธอและระหว่างนั้นเธอก็ได้หันมาพร้อมกับใบหน้าที่ว่างเปล่าเขาตกใจกลัวและวิ่งหนีจนมาถึงร้านโซบะระหว่างที่เขาพักเหนื่อยเขาก็ได้เล่าเรื่องราวให้พ่อค้าร้านโซบะฟังหลังจากนั้นพ่อค้าร้านโซบะเนี่ยก็เอามือลูบหน้าแล้วก็กลายเป็นผีไม่มีหน้าไปอีกคนมาตำนานที่4นะคะผี3หัวตำนานผี3หัวถูกเล่าขานต่อๆกันมาจากตำนาน100หนังสือภาพซึ่งกล่าวว่าช่วงยุคสมัยคามาคุระตอนกลางคืนในเทศกาลวันมานาซูรุมี3ซามูไรที่นิสัยไม่ดีชอบโอ้อวดตนนามว่าโคซันตะมาตาชิงะและอาคุโกโรมีปากเสียงทะเลาะกันเนื่องจากเมาสุราด้วยนิสัยที่ไม่ยอมแพ้ทั้ง3ซามูไรจึงตัดสินใจชักดาบขึ้นมาเพื่อตัดสินความถูกต้องของตนเองซามูไรอากุโกโรได้ฟันคอโคซังตะจนขาดมาตาชิงะเห็นก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในภูเขาแต่มาตาชิงะดันพลาดท่าสะดุดก้อนหินล้มลงเมื่ออากุโกโรเห็นจึงมีโอกาสตัดคอมาตาชิงะเพื่อสุดท้ายของมาตาชิงะก็พยายามพยุงตัวลุกขึ้นและตัดคออากุโกโรเช่นกันในที่สุดหัวของ3ซามูไรจึงได้กลิ้งตกลงไปในทะเลตั้งแต่นั้นมาคอทั้ง3ตนนี้จะต่อสู้กันในทะเลและในตอนกลางคืนผี3ตนก็จะพ่นไฟออกมาเกิดเป็นคลื่นเหนือท้องทะเลมีความเชื่อกันว่าถ้าไปตะโกนเรียกชื่อทั้ง3ซามูไรริมทะเลแห่งนี้ผี3หัวก็จะมาปรากฏให้เห็น 5. ผีนับจานหรือโอคิคุเป็นเรื่องเล่าของวิญญาณที่จะออกมาจากบ่อน้ำในปราสาทฮิเมจิและเริ่มนับจานตั้งแต่ใบที่1จนถึงใบที่9เมื่อพอถึงใบที่9เธอก็จะร้องไห้อย่างหัวใจแตกสลายซึ่งที่มาก่อนที่โอคิคุจะกลายเป็นผีนะก็มีหลายเรื่องเล่ามากๆบางเรื่องเล่าก็กล่าวว่าโอคิคุเนี่ยทำจานของเจ้านายแตกทำให้เจ้านายโมโหมากจึงคอตกนะคะโอคิคุนะคะแล้วก็นำร่างอันไร้วิญญาณของเธอเนี่ยไปโยนทิ้งในบ่อน้ำโดยเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโอคิคุเนี่ยเขากล่าวไว้ว่าเธอเป็นสาวใช้ของอาโอยาม่าผู้หวังจะโค่นล้มอำนาจของเจ้าเมืองโอคิคุบังเอิญไปได้ยินแผนการเข้าเธอจึงไปเล่าให้คนรักของเธอฟังซึ่งคนรักของเธอเป็นทหารเจ้าเมืองแผนการของอาโอยาม่าจึงถูกเปิดโปงและล้มเหลวในที่สุดเมื่ออาโอยาม่ารู้ว่าโอคิคุได้ยินเรื่องแผนการและเป็นต้นเหตุที่ทำให้แผนล้มเหลวอาโอยาม่าจึงวางแผนสังหารเธอโดยหาเรื่องใส่ความโอคิคุว่าเธอขโมยจานที่ล้ำค่าไป1ใบซึ่งในชุดจานนั้นมี10ใบโอคิคุจึงถูกทรมานจนตายและศพถูกทิ้งลงบ่อน้ำนั่นเองก็คือโหดร้ายมากนะคะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอคิคุคือน่าสงสารสุดๆ6สาวปากฉีกเป็นตำนานผีที่มีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่นนะคะผีปากฉีกเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคสมัยเฮอันจนถึงปัจจุบันเลยคูชิสเกะอุนะคือหญิงสาวที่หน้าตาสวยเธอเป็นภรรยาของซามูไรที่มีชื่อเสียงแต่โชคร้ายที่สามีของเธอคิดว่าเธอไปมีชู้ด้วยความโกรธจึงใช้ดาบตัดปากของเธอจนฉีกถึงใบหูและยังถากถางว่าหน้าตาเธอเป็นอย่างนี้แล้วจะมีใครหาว่าเธอสวยได้อีก
เมื่อเธอตายไปจึงกลายเป็นวิญญาณอาฆาตและมีพฤติกรรมที่น่ากลัวโดยในช่วงเวลาใกล้ค่ำเธอมักจะมาอยู่ริมถนนโดยสวมผ้าปิดปากและถ้าใครเดินผ่านมาเธอก็จะถามว่าฉันสวยไหมถ้าตอบว่าสวยเธอจะเปิดผ้าปิดปากให้เหยื่อได้เห็นใบหน้าและปากที่ฉีกของเธอแล้วถามอีกครั้งว่าแล้วแบบนี้ล่ะถ้าเหยื่อตกใจแล้วพยายามวิ่งหนีเธอก็จะวิ่งไล่สาวปากฉีกจะเล่นงานเหยื่อโดยจะตัดให้ปากฉีกเหมือนเธอเชื่อกันว่าหากถูกสาวปากฉีกวิ่งไล่ให้โยนขนมหวานชื่อดังจะดึงความสนใจสาวปากฉีกไปที่อื่นได้และยังมีเรื่องเล่าต่อเนื่องในการตอบคำถามของเธอครั้งที่2หากตอบว่าไม่สวยเธอก็จะวิ่งไล่และเล่นงานแต่หากตอบว่าก็สวยดีนี่สาวปากฉีกจะพอใจและไม่ทำร้ายเหยื่อแล้วก็จะจากไปแต่โดยดี 7. ผีประจำห้องน้ำฮานาโกะซังเป็นตำนานสมัยใหม่นะคะที่นิยมกันมากในประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะในหมู่เด็กนักเรียนเนี่ยที่จะใช้ตำนานนี้เป็นการพิสูจน์ความกล้าสำหรับบรรดาน้องใหม่ทั้งหลายโดยฮานาโกะซังนะคะก็คือเด็กผู้หญิงในชุดเอี้ยมกระโปรงสีแดงตัดผมสั้นทรงกลาวันหนึ่งตอนพักกลางวันเธอแอบเข้าไปในห้องน้ำแล้วออกมาไม่ได้เด็กสาวจึงต้องเอาตัวรอดด้วยการจับแมลงและกินน้ำที่อยู่ในห้องน้ำนั้นประทังชีวิตแต่เธอก็ไม่สามารถรอดชีวิตมาได้จึงกลายเป็นวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในห้องน้ำนับแต่นั้นมาการจะพบฮานาโกะซังนั้นจะต้องเคาะประตู3ครั้งในห้องน้ำห้องที่3ที่อยู่ชั้นที่4ของโรงเรียนบางก็ว่าห้องสุดท้ายที่อยู่ทางขวามือและถามว่าฮานาโกะซังเธออยู่ในนั้นไหมจะมีเสียงเด็กผู้หญิงตอบมาว่าค่ะหรือบางทีอาจจะเห็นเป็นมือขาวซีดแล้วเธอเนี่ยก็จะโผล่ออกมาให้เห็นเลยนะคะเรื่องราวของฮานาโกะซังเนี่ยก็ถูกเล่าขานกันไปต่างๆนานาบางก็ว่าเธอมุ่งร้ายบางก็ว่าเธอใจดีบางครั้งเรื่องของฮานาโกะซังเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องน้ำภายในโรงเรียนอย่างเช่นโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเขตอาดาจิของจังหวัดโตเกียวว่ากันว่าถ้าวิ่งรอบโรงยิม4 รอบและตะโกนว่าฮานาโกะซังก็จะมีเสียงตอบมาว่าค่ะและถ้าถามต่ออีกว่ามาเล่นกันเถอะจะมีเสียงผู้หญิงตอบกลับมาว่าได้จะเล่นอะไรกันดีสำหรับใครที่แบบไปพิสูจน์เรื่องผีที่ญี่ปุ่นก็คือเรื่องนี้นะคะตำนานที่8ค่ะเด็กสาวบ้านร้างซาชิกิวาราชิตามความเชื่อของญี่ปุ่นส่วนมากซาชิกิวาราชิจะเป็นเด็กผู้หญิงอายุน้อยราวๆ 5-14 ปีอาศัยอยู่ตามห้องของบ้านที่เก่าๆและตามอาคารต่างๆบางครั้งจะวิ่งเล่นจนผู้อาศัยได้ยินเสียงบางครั้งจะออกมาเล่นกับเด็กๆซึ่งผู้ใหญ่จะมองไม่เห็นและยังช่วยปกป้องเจ้าของบ้านจากอันตรายต่างๆรวมไปถึงสิ่งอัปมงคลที่จะเข้ามาภายในบ้านที่ซาชิกิวาราชิอาศัยอยู่อีกด้วยเนื่องจากจัดเป็นผีประเภทหนึ่งและมีพลังที่น่ากลัวของเทพอารักษ์ซึ่งมีทั้งคุณและโทษมีเรื่องเล่าว่าหากซาชิกิวาราชิไปอาศัยอยู่ที่บ้านของใครจะนำโชคลาภมหาศาลและความมั่งคั่งมาสู่บ้านหลังนั้นแต่เมื่อใดที่จากบ้านนั้นไปทรัพย์สมบัติและความเจริญรุ่งเรืองที่ซาชิกิวาราชินำมาจะหายไปจนหมดและความพินาศจะมาเยือนการที่ซาชิกิวาราชิจะเลือกอาศัยบ้านหลังไหนนั้นไม่ทราบแน่ชัดแต่จะชอบเลือกบ้านที่เก่าสำหรับบ้านสมัยใหม่อาจจะเลือกเข้าอยู่บ้างแต่ต้องไม่มีสำนักงานในตัวบ้านเพราะซาชิกิวาราชิไม่ชอบกิจวัตรประจำวันที่อึกระทึกผู้คนพยายามจะสร้างห้องไว้ให้สำหรับซาชิกิวาราชิโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโรงแรมและสำนักงานโดยจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาและของเล่นแต่ความพยายามดังกล่าวมักสูญเปล่าการที่จะให้ซาชิกิวาราชิอยู่บ้านใดบ้านหนึ่งนานๆต้องมีการดูแลที่เหมาะสมไม่ชอบการเอาใจที่มากเกินไปเพราะว่ามีนิสัยเหมือนเด็กบางครั้งก็สร้างปัญหาให้ได้เหมือนกันการพูดคุยอย่างสุภาพเป็นวิธีที่ดีกว่าการแสดงอารมณ์เพราะความโกรธจะขับไล่ซาชิกิวาราชิไปตำนานที่9นะคะคือแม่นาคญี่ปุ่นหรือโออิวะเรื่องมีอยู่ว่าโออิวะหญิงสาวผู้น่าสงสารที่ถูกอิเอมอนซึ่งเป็นสามีของเธอฆ่าตายเพราะต้องการจะแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่แต่บ้างก็ว่าเธอฆ่าตัวตายเองเพราะรับเรื่องที่สามีจะไปแต่งงานกับหญิงอื่นไม่ได้และเมื่อตายไปก็กลายเป็นวิญญาณที่มีแต่ความเครียดแค้นเพราะความผิดหวังในเรื่องความรักมีเรื่องเล่าว่าในคืนที่สามีของเธอแต่งงานใหม่ช่วงกลางดึกที่กำลังส่งตัวเข้าหอนั้นภาพที่อิเอมอนเห็นในห้องหอไม่ใช่เจ้าสาวแสนสวยของเขาที่นั่งรออยู่
แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นใบหน้าของโออิวะอันน่าสยดสยองกำลังนั่งรออยู่อิเอมอนเห็นในตอนนั้นก็ตกใจและหยิบดาบมาฟันในทันทีหญิงสาวซึ่งเป็นเจ้าสาวของอิเอมอนร้องด้วยความเจ็บปวดและสิ้นใจในที่สุดเมื่ออิเอมอนเห็นก็วิ่งหนีราวกับคนบ้าเสียสติแต่ไม่ว่าจะหนีไปทางไหนก็พบแต่ใบหน้าของโออิวะที่น่าเกลียดและน่ากลัวตามหลอกหลอนเข้าไปทุกที่จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะคอต่อตัวเองจนตุยไปนะคะตำนานที่ 10 สาวสองปากเรื่องราวเกิดจากหญิงสาวคนหนึ่งเธอรักเฉพาะลูกของตัวเองจึงไม่ยอมให้อาหารแก่ลูกเลี้ยงที่ติดมากับภรรยาเก่าจนหิวและอดตายหลังจากลูกเลี้ยงตายเป็นเวลา49วันได้เกิดเหตุร้ายขึ้นกับเธอเดินผ่านผู้ชายที่มายืนผ่าฟืนอยู่หน้าบ้านชายผ่าฟืนคนนั้นพลาดทำขวานฟาดไปที่ด้านหลังศีรษะของเธอทำให้เกิดเป็นแผลลึกต่อมาบาดแผลที่โดนขวานรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายนานวันจากแผลก็กลับกลายเป็นรูปปากกระดูกก็กลายร่างเป็นคล้ายๆฟันเนื้อที่อยู่ข้างในก็เปลี่ยนเป็นลิ้นแล้วว่ากันว่าถึงช่วงหนึ่งจะมีความเจ็บปวดแต่เมื่อใส่อาหารลงไปความเจ็บปวดนั้นก็หายพลันบางครั้งปากด้านหลังก็บ่นพึมพำว่าจงขอขมาซะจงขอขมาซะกล่าวกันว่าผู้หญิงที่ไม่ชอบลูกเลี้ยงและปล่อยให้อดตายก็จะโดนคำสาปนี้โดยจะได้ลูกผู้หญิงที่มี2 ปากเวลาทานอาหารเส้นผมก็จะเปลี่ยนรูปร่างกายเป็นงูหรือมือค่อยหยิบจับอาหารเข้าปากด้านหลังแต่ถ้าไม่ให้ปากด้านหลังก็จะโวยวายและทำให้ร่างกายนั้นได้รับความทรมานก็จบไปแล้วค่ะกับ10 ตำนานผีของประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งทั้ง10 ตำนานนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆโดยที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันนะคะถ้าในความคิดของตัวเราแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าผีญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดุแล้วก็ไร้เหตุผลอยู่เหมือนกันคือคุณหลอกทุกคนเลยนะคือแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกันคุณก็ไปหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยผีญี่ปุ่นคือใครมาเจอคือคุณคือเหยื่อค่ะคุณคือตกเป็นเหยื่อซึ่งตำนานก็คือตำนานบางทีอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าไม่จริงก็ได้อันเนี้ยมันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนเลยถ้าใครที่ชอบเรื่องผีหรือเรื่องอะไรที่มันลึกลับแบบเนี้ยก็เชื่อได้ค่ะไม่เสียหายแต่แค่ไม่งมงายก็พอนะคะถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงหรือเราให้ข้อมูลผิดไปยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานปีศาจหรืออะไรของประเทศอื่นๆอีกหรือว่าในประเทศญี่ปุ่นอีกเนี่ยอยากให้เราทำอีกเรื่อยๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้อีกได้เช่นกันกด subscribe กันไว้ด้วยแล้วกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าค่ะแล้วเจอกันอีกที EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามไว้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบอกใบเป็นบอกรักคนญี่ปุ่นบอกละไอ้พูดภาษาญี่ปุ่นไอสเตล